ศาลอาญามีนบุรีจำคุก4จำเลยบุกรุกบ้านอากู1 ปี 6 เดือนปรับ 22,000 บาทรับสารภาพลดกึ่งหนึ่งจำเลยชดใช้1 ล้านบาทให้รอลงอาญา2 ปี7 พฤษภาคม 2567อัยการโจทก์และทนายความโจทก์ร่วมจำเลยทั้ง4คนพร้อมทนายความเดินทางมาฟังคำพิพากษาที่ศาลอาญามีนบุรีในคดีที่อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญามีนบุรี1ยื่นฟ้องนางสาวศรีพันธ์สามัคคีนางนิตยาสามัคคีนายพลกฤษทองคำและนางสาวมาลีคินน้อยรวม4คนเป็นจำเลยในความผิดฐานบุกรุกทำให้เสียทรัพย์และลักทรัพย์จากกรณีจำเลยทั้งหมดบุกรุกบ้านของอากูและอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์เป็นบ้านของตนเองก่อนจะย้ายออกไปเมื่อปลายปี 2566 และลักลอบกลับเข้ามาอ้างสิทธิ์การครอบครองปรปักษ์อีกครั้งจึงได้มีการเข้าแจ้งความไว้ที่สน.โคกครามเหตุเกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยรามอินทรา 58 กรุงเทพโดยจำเลยได้รับอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงินคนละ 50,000 บาทศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเมื่อระหว่างปี 2560 ถึง 2566 จำเลยทั้ง 4 ได้บุกรุกเข้าไปในบ้านหลังที่เกิดเหตุเนื่องจากเห็นว่าไม่มีใครอยู่เพื่อจะเข้าไปต่อเติมสิ่งปลูกสร้างและอยู่อาศัยแต่โจทก์ไม่ได้นำสืบให้เห็นว่ามีการบุกรุกในตอนกลางวันหรือกลางคืนจึงต้องฟังให้เป็นคุณแก่จำเลยว่าเป็นการบุกรุกในเวลากลางวันและไม่ได้เป็นการกระทำความผิดโดยบุกรุกอย่างต่อเนื่องจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานบุกรุกจำคุก6 เดือนปรับ 2,000 บาทและความผิดฐานลักทรัพย์จำคุกคนละ1 ปีปรับคนละ 20,000 บาทจำเลยทั้ง4ให้การรับสารภาพลดกึ่งหนึ่งฐานบุกรุกคงจำคุก3 เดือนปรับ 1,000 บาทลดโทษกึ่งหนึ่งฐานลักทรัพย์คงจำคุก6 เดือนปรับ 10,000 บาทรวมโทษจำคุกจำเลยทั้ง4คงจำคุกที่9 เดือนปรับ 11,000 บาทแต่ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทั้ง4อายุมากแล้วและจำเลยยังร่วมกันชดใช้เงินจำนวน1 ล้านบาทจนเป็นที่พอใจของผู้เสียหายแล้วจึงเห็นควรให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้2 ปีในส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์ซึ่งเป็นคดีความยอมกันได้ทางโจทก์ร่วมขอถอนฟ้องไม่ติดใจเอาความด้านนางสาวอำนวยพรมณีวันทนายความผู้เสียหายกล่าวว่าวันนี้ศาลมีคำพิพากษาให้ผู้เสียหายชนะคดีในข้อหาฐานบุกรุกและลักทรัพย์รวมโทษที่ลดแล้วจำคุก9 เดือนปรับ 11,000 บาทในส่วนทำให้เสียทรัพย์โจทก์ร่วมถอนฟ้องศาลเมตตาเนื่องจากเห็นว่าไม่เคยกระทำความผิดและจำเลยสูงอายุจึงให้รอลงอาญา2 ปีหลังจากนี้คดีก็จะจบลงที่ศาลชั้นต้นเนื่องจากผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความซึ่งตอนนี้จำเลยก็ชดใช้ค่าเสียหายในส่วนคดีครอบครองปรปักษ์ที่ฝ่ายจำเลยยื่นคำร้องก็ได้ถอนคำร้องไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ร่วมกันบุกรุกในส่วนของร่วมกันลักทรัพย์เนี่ยศาลลงโทษจำคุกมาตรา335วงเล็บ7 วรรค 1นะคะร่วมกันลักทรัพย์เนี่ยทำความผิดตั้งแต่2 คนขึ้นไปจำคุกคนละ1 ปีปรับคนละ 20,000 บาทนะคะส่วนอีกข้อหาหนึ่งร่วมกันบุกรุกตั้งแต่2 คนขึ้นไปตามมาตรา365วงเล็บ2อันนี้ก็จำคุกคนละ6 เดือนปรับคนละ 2,000 บาทนี่จำเลยให้การรับสารภาพก็เป็นโทษกับศาลให้พิจารณาทางด้านเมตตาลดให้กินคนละ1 นะจากโทษจำคุกทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย1 ปี 6 เดือนก็1 ปี 6 เดือนก็จะเป็นลดเหลือ9 เดือนนะคะก็คือกระทงแรกแล้วก็ทั้งหมด9 เดือนแล้วก็ค่าปรับก็ลดมาเหลือค่าปรับคนละ 11,000 บาทตอนนี้ศาลก็ลงโทษจำเลยจำคุกทั้งหมด9 เดือนและปรับคนละ 11,000 บาทแต่รอลงอาญาไว้2 ปีเนื่องจากว่าการสืบสอบประวัติของจำเลยไม่เคยทำความผิดมาก่อนและจำเลยบอกว่าอ้างว่าแก่แล้วสภาพไม่ดีศาลก็เลยเมตตาให้เราลงอาญาไว้2 ปีค่ะขณะที่ในซานหลานของอากูเดินทางมาพร้อมนางสาวสโรชาภรรยาโดยนางสาวสโรชากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนของคนกระทำแบบนี้สิ่งที่มันผิดกฎหมายเราควรรู้ว่าการไปยุ่งกับของคนอื่นก็ควรมีบทลงโทษไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปในสังคมก็คือทุกการกระทำเนาะมันก็คือสิ่งที่มันผิดกฎหมายอะค่ะที่เรารู้ว่าไม่ควรไปยุ่งกับคนอื่นก็คือการเคารพการกฎของสังคมแล้วก็ตามกฎหมายเราก็ไม่ควรทำผิดนะคะเพราะว่ามันทำผิดมันก็จะมีบทลงโทษหรือว่าข้อบังคับไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องแบบปกติที่แบบคนอื่นที่จะทำหรือมีใครที่จะไปฟ้องกันให้ได้แบบรู้ว่าเรื่องแบบนี้คือมันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็มันมีโทษแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงกับบ้านเราก็ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ยังนึกไม่ออก ยังไม่ออก ค่ะเพราะว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดก็เลยแบบเดี๋ยวลองขอคุยกันในครอบครัวก่อนว่ายังไงต่อไปแต่คงจะเข้าไปอยู่ไม่ได้